เชิญทุกท่านได้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจน้อมระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าองค์มหาเทพองค์มหาเทวีเทพเทวดาทุกๆพระองค์ท่านนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมบริตวานะเมตังสเมตังพัทันตังอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกามิจารุเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมานิทิเปรักเทจัตถามิตรวนาคานิเคหะวัตตุมหิเคเตอุมาจยันตุเทวาจลตลวิสเมยะถาคันธปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายปทันตาธรรมสวนาคาโลอายปทันตาธรรมสวนาคาโลอายปทันตาशिवा पूजा नारायण पूजा ब्रह्मा पूजा विष्णु पूजा कृष्ण पूजा मरेंद्र पूजा विघ्नेश्वर पूजा देवा महादेवा पूजा ओम श्री उमा देवी पूजा लक्ष्मी पूजा सरस्वती पूजा दुर्गा देवी पूजा पार्वती पूजा महाकाली देवी पूजा गंगे देवी पूजा करणी देवी पूजा शक्रनं ध्रुवाचार्य नगरनं देवाति साधुสักเกข้าพเจ้าจะขอน้อมทูลเชิญถึงเทพยดาเจ้าซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในกามาปจรสวรรค์กาเมอยู่ในกามาภพจังหวัดคงจะรูปเปเทพยดาเจ้าที่ดำรงอยู่ในรูปภพทั้งหลายคิริสิขระตะเตอยู่ในห่วงมหานกสิงคอนเขตและขุนเขาชันทลิเขเทพยดาเจ้าที่อยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมานเนอยู่ในวิมานมารัตนคุณเทียนทองทิเปรัเทเทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือหลวงชาคาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรวนาคหเนเทพยดาเจ้าซึ่งสิ่งสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหะวะตุมหิเขเตเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคภูมิมาจยันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในไร่สวนและโรงนาชลทลวิสเมเทพยดาเจ้าที่สิ่งสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองเมืองฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกันยักษ์ทันทปนาคาอีกตั้งยักษ์สาและคนท่านท้าวนาคราชเจ้าผู้เป็นใหญ่ทิทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าผู้มีความสุขอยู่ทุกตำบลมุนีวรวัจนังอีกทั้งปริสีมุนีนาทุกแห่งหนที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิร่นด้วยตบะเดชาสาธโวดุกรเทพยดาเจ้าทั้งปวงเอ่ยเมจงเกษมสารตามลำดับสุนันตุจงเงียโสสดับอัตรสอลัมเลิศณบัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอน้อมทูลเชิญเถิดทุกๆพระองค์ท่านโปรดได้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยอำนวยพระพรชัยให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามในที่นี้มีแต่ความสุขกายสุขใจมีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานมีทรัพย์สินเงินทองมั่งมีสีสุขตลอดกาลด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ว่าสาธุสาธุสาธุพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณนังธรรมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณนังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณนัง
อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณอุปชฌาย์ครูอาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนาลายคุณพระฤาษีกัลยโกฏคุณพระฤาษีหน้าวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัดศพคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรลูกดำและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระธรณีนางพระคงคาพระเพลิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาประทานพรบารมีแก่ปวงข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพระฤาษีทั้ง108องค์บรรดาลดลด้วยสัพพพิธและวิทยาพระผู้พาพระผู้เท่าครูพักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ปวงข้าพเจ้าในการและบัดนี้เถิดโอมิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือกล้าวเหนือผมแก่ผู้จัดงานมงคลในวันนี้ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดได้พลายใดอย่าได้มาเบียดเบียนมิท่าอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้ง108องค์เตชะคุณครูบาที่ย้ายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจงมาช่วยอวยพรให้แก่ปวงข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิชยมังกลังมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิชยมังกลังมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิชยมังกลังมหาประสิทธิโอมครุเทวานามามิข้าพเจ้าขอยอพรชุลีโดยยินดีเคารพคำนับนกครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันครูเลขครูยันครูวานและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนะโมปอขอและปอกาครูอักขระของใต้จนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เรียนศึกษามาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญครูบาที่ย้ายทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมงคลนี้เถิดสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาณการบัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนอบน้อมสักการะสรรเสริญบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขอน้อมนมัสการถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์พระภิกษุสงฆ์สาวกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขออำนาจพรบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองปกปักรักษาอำนวยอวยพระพรชัยให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามที่ได้มาขอพรในวันนี้มีแต่ความสุขกายสุขใจค้าขายสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปด้วยเถิดพระเจ้าข้าบุตตัมชรณัมกัจฉามิธัมสรณัมกัจฉามิธัมมังชรณัมกัจฉามิชรณัมกัจฉามิสังฆังสรณัมกัจฉามิพระพุทธคือศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธคือศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคือคำกล่าวสั่งสอนชาวพุทธทั่วไปคือค
โลกที่โสมรมดาประทมด้วยพระธรรมท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจาว่าสาธุสา สาธุสาธุสาธุ ภาวนาดุสารนังคือพระรัตนตรัยบุตตังชรณังกัจฉามิธัมมังชรณังกัจฉามิสังฆังชรณังกัจฉามิGabaraesh bimadarnamo idehote davanu Shapamanu tumukasebun Sharanam Gashamiสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขออำนาจพรศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยทั้งสามอำนวยอวยพระพรชัยให้ก่อเกิดซึ่งความสุขกายสุขใจก่อเกิดจากความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีสีสุขให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามที่ได้มาขอพรในวันนี้ด้วยเจ้าพระเจ้าค่ะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาOm Shiva Puja Narayana Puja Brahma Puja Vishnu Puja Krishna Puja Marindra Puja Vighneswar Puja Deva Mahadeva Puja Om Sri Uma Devi Puja Lakshmi Puja Saraswati Puja Durga Devi Puja Parvati Puja Mahakali Devi Puja Gange Devi Puja Tarani Devi Puja Om Bhurbhuva Savahar Tasavitru Varenam Bhargo Devasya Dhimari Dhiyo Yo Na Prachodayat Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya
नमः शिवाय ओम नमः शिवाय
มีศิวะนารายณ์พรหมพระสิทธิเทวดามรณเทวะข้าแต่องค์เสด็จพ่อพระศิวะมหาเทวะพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ก็คือองค์พระวิษณุนารายณ์มหาเทพพระองค์ก็คือองค์พระบิดามหาพรหมพระองค์คือทุกสรรพสิ่งแห่งจักรวาลข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้มีเมตตาขอพระองค์ทรงเมตตาเสด็จมาประทานพรให้ก่อเกิดซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้ขอพระองค์ได้เสด็จมาประทานพรให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เป็นบุตรเป็นธิดาผู้มีศรัทธามาขอพรต่อพระองค์ในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นอุปสรรคความทุกข์ใจทั้งปวงให้เป็นผู้มีความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะโอมหริโอมนะมัสชิวายะJaganis Shakananad Dayanidhi Shakal Vikanakal Dur Hamare Mama Vandana Shikar Karo Prabhu Charana Saranam Aay Tumhare Jagani Jagannath Dayanidhi
สักการะมหากณปฏิเทวดากรณเทวาองค์เจสิกเนสยนมหข้าแต่องค์เสด็จพ่อพระพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระโอรสแห่งพระศิวะมหาเทวะและพระแม่เจ้าศรีมหาอุมาปารวตีข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เป็นบุตรเป็นธิดาขอนอบน้อมสักการะสรรเสริญบูชาขอให้พรและศักดิ์สิทธิ์แห่งพ่อพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประสิทธิอำนวยอวยพระพรชัยให้ก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้ให้ก่อเกิดความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีสีสุขให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามที่ได้มาขอพรในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าโอมเยสิกเนสยนมหาये माता महा उमा देवी पूजा लक्ष्मी पूजा सरस्वती पूजा दुर्गा देवी पूजा पार्वती पूजा महाकाली देवी पूजा कंके देवी पूजा धरणी देवी पूजा ये माता महादेवी नमःข้าแต่องค์พระแม่เจ้าณการบัดนี้บุตรธิดาทั้งหลายขอนอบน้อมสักการะสรรเสริญบูชาถึงความดีและความยิ่งใหญ่แห่งองค์พระแม่เจ้าข้าแต่พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีพระแม่ลักษมีเทวีพระแม่สรสวตีพระแม่ดุรกามหาตาลีแม่พระธรณีและพระมารดาทุกพระองค์โปรดเมตตาเสด็จมาอำนวยอวยพระพรชัยให้ก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้ให้ก่อเกิดความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีสีสุขให้แก่บุตรธิดาทั้งหลายในที่นี้ทุกรูปทุกนามด้วยเถิดพระเจ้าข้าเชกาดาเชราวาลีดาAmen.
Krishna
สักการนังคุรุเทวนังกรนังเทวามหาบารมีคุรุเทวาโมทนานังประสิทธิข้าแต่บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108 ภาค108 พระยานนักการบัดนี้บุญธิดาขอนอบน้อมสักการะสรรเสริญบูชาและกราบทูลอัญเชิญบรมครูปู่ฤาษีทั้ง108 ภาค108 พระยานเสด็จมาประทานพรให้ก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้และประทานพรให้บุตรธิดาทั้งหลายที่ได้มาขอพรพระผู้เป็นเจ้าในวันนี้มีแต่ความสุขกายสุขใจมีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปโดยแต่พระเจ้าข้าเจยกุรุโอมคาราชากุรุโอมคาราHare
शिव नारायण जय नारायण हरि ओम नमः शिवाय शरणं माता वाणीं प्रसिद्धि देवनवरणं देवातिนะโมกวางสิริมโพสัตข้าแต่องค์ท่านเจ้าแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์อาวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์เจ้าผู้มีเมตตาต่อมวลหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายณการบัดนี้บุตรธิดาขอนอบน้อมสักการะสรรเสริญบูชาและกราบทูลอัญเชิญพระมารดาเสด็จมาอำนวยอวยพระพรชัยและผู้ที่ได้มาขอพรพระพุทธเจ้าในที่นี้ทุกรูปทุกนามด้วยเถิดพระเจ้าค่ะนะโมกวางสิริมโพสัต
นะโมกวางสิริมโพสัตขอให้พรศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ท่านเจ้าแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประสิทธิอำนวยอวยพระพรชัยให้แก่ผู้ที่ได้มาขอพรพระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยและเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะนะโมกวางสิริมโพสัตขอพระบารมีแห่งองค์มหาแม่อัคคีเทพต่อเนื่องอำนาจบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จองค์มหาเทพองค์มหาเทวีเทพเทวันทุกชั้นฟ้าได้โมทนาประทานพรให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายให้ค้าขายสำเร็จเจริญรุ่งเรืองให้มั่งมีสีสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยด้วยเถิดพระเจ้าค่ะโอมเยยะกัส
Jaganis Shakananada Dayanithi Jiva Puja Narayana Puja Brahma Puja Vishnu Puja Krishna Puja Parita Puja Vignesha Puja Deva Mahadeva Puja Om Sri Uma Devi Puja Lakshmi Puja Saraswati Puja Durga Devi Puja Brahma Kali Devi Puja Gange Devi Puja Trati Devi Puja Mata Pita Motanana Pasiti Thevanagaranam Devati Yekara Mata Bhakhi Devi Namaham ขอให้พรศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยทั้งสามองค์มหาเทพองค์มหาเทวีพระแม่อัคคีเทพเทพเทวันทุกชั้นฟ้าแม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ได้โมทนาประทานพรให้ก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้และประทานพรให้แก่บุตรธิดาทั้งหลายที่ได้มาขอพรในวันนี้ทุกรูปทุกนามพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีทรัพย์สินเงินทองมั่งมีสีสุขให้ค้าขายสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกรูปทุกนามด้วยเถิดพระเจ้าข้าขอเรียนเชิญทุกท่านได้คว่ำมือลงกับพื้นตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อพระแม่ธรณีเจ้าและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลายข้าแต่พระแม่ธรณีเจ้าวันนี้ลูกทั้งหลายได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้เกิดอำนาจบุญเกิดอำนาจบารมีขอแม่ธรณีนำส่งผลบุญนี้ไปถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ลูกได้เคยล่วงเกินลูกขออุทิศบุญนี้ถึงองค์มหาเทพองค์มหาเทวีเทพเทวันทุกชั้นฟ้าถึงแม่ธรณีแม่คงคาแม่โพศพแม่พระเพลิงแม่พระพายแม่พระพิรุณแม่พระบายศรีอันศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ขออุทิศบุญนี้ถึงดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งบูรพกษัตริย์ไทยวีรชนขุนด่านนายกองผู้มีพระคุณต่อประเทศสยามตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในโลกนี้ท่านใดมีทุกข์ขอให้มีสุขท่านใดมีสุขขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปขออำนาจทานปัจจัยนี้แม่พระธรณีได้โมทนาประทานพรให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามที่ได้มาขอพรในวันนี้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยค้าขายสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปด้วยเถิดพระเจ้าข้าโลกาสมัตตา